I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the สวัสดีครับผมเน่นะครับจาก Channel Name Miss นะครับวันนี้เราก็จะมาอยู่กับเกมนะครับ League of Legends Wild Rift นะครับก็จริงๆเนี่ยก็เป็นเกมที่ผมค่อนข้างชื่นชอบนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวในส่วนของฮีโร่ที่ชื่อว่าเซราฟีนนะครับก็หลักๆวันนี้เนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น2พาร์ทนะครับก็พาร์ทแรกเนี่ยจะเป็นในส่วนของเราจะมาอ่านสกิลกันสั้นๆนะครับแล้วก็ในส่วนของการอัพสกิลแล้วก็ตำแหน่งที่ตัวเซราฟีนจะเข้าไปยืนนะครับว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนได้บ้างนะครับแล้วก็พาร์ทที่2เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวรูนแล้วก็ในส่วนของไอเทมนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มพาร์ท1กันเลยนะครับก็สกิลแรกนะครับก็จะเป็นตัวสกิลติดตัวนะครับก็จะเป็นตัว State Present นะครับหลักๆเนี่ยตัวสกิลติดตัวนี้จะมี2อันนะครับก็จะเป็นอันแรกนะครับตัว Echo ก็คือว่าทุกๆการใช้สกิลไม่ว่าจะเป็นตัวสกิล1 2 หรือ3เนี่ยนะครับทุกๆครั้งที่3จะทำให้มีการใช้สกิลนั้นซ้ำนั่นเองนะครับเนาะอันที่2เนี่ยตัว Harmony นะครับก็จะเป็นกรณีที่เรามีการใช้สกิลนะครับไม่ว่าจะเป็น1 2 3 4เนี่ยนะครับแก่ถ้ามีพันธมิตรอยู่ใกล้เคียงนะครับทั้งเราแล้วก็ตัวพันธมิตรเนี่ยจะได้รับระยะต้องบอกว่าเซราฟีเนี่ยจะได้รับระยะการโจมตีเพิ่มขึ้น30หน่วยนะครับแล้วก็เราจะได้สแต็กจากตัวโน้ตนะครับรวมถึงตัวพันธมิตรที่อยู่รอบข้างนะครับก็อันเนี้ยจะใช้เวลาที่เรามีการโจมตีครั้งถัดไปนะครับหลังจากใช้สกิลก็จะมีติดตัว Harmony ขึ้นมานะครับสกิลแรกนะครับก็สกิล High Note นะครับก็จะสร้างความเสียหายเวทนะครับบวกสัมประสิทธิ์พลังเวทเนี่ย 40% นะครับแล้วก็ลงในพื้นที่เป้าหมายลักษณะก็จะเป็นวงกลมนะครับมีพื้นที่ประมาณหนึ่งนะครับก็อันเนี้ยจะเพิ่มขึ้น 0-50% ขึ้นอยู่กับพลังชีวิตที่เสียไปของศัตรูนะครับแล้วก็จะเพิ่มสูงสุด 50% ก็ต่อเมื่อเป้าหมายนะครับมีเลือดต่ำกว่า 25% นะครับซึ่งต้องบอกว่าอันเนี้ยกรณีที่ศัตรูมีเลือดต่ำกว่า 25% เนี่ยนะครับสกิลเนี้ยนะครับมันจะแรงขึ้นอีก 50% เพราะฉะนั้นเนี่ยจากเดิมเนี่ยมันมีอยู่ 40% นะครับมันจะเพิ่มขึ้นเป็น 90% เลยเนาะซึ่งต้องบอกว่าถ้าเป็นตัวแครี่ ADC หรือว่าเมจที่ใกล้ตายเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหถ้ารับรองนะครับได้เจอสกิลนี้ไปก็คงมีจุกกันแน่นอนแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของแท้งเนี่ยมันก็อาจจะยากหน่อยนะครับสกิลที่2นะครับตัวเซอร์ราวซาวนะครับหลักๆก็จะเป็นบัฟแล้วก็ฮีลเนาะก็เอาเป็นว่าง่ายๆก็คือฟังก์ชันแรกนะครับเนาะเป็นการสร้างโล่ป้องกันนะครับเนาะบวกสัมประสิทธิ์เวทเนี่ย 40% นะครับรวมถึงมีการมอบความเร็วเคลื่อนที่อีก 20% เป็นเวลา 2.5 วินะครับอันเนี้ยถ้าเราอยู่กันเป็นโมเนี่ยสามารถที่จะ move ไปข้างหน้าหรือว่าถอยมาด้านหลังได้ดียิ่งขึ้นนะครับเป็นการสร้าง mobility ให้กับทั้งเราแล้วก็ฮีโร่แชมเปี้ยนที่อยู่ในทีมนะครับครั้งที่2เนี่ยถ้าเรามีโล่ป้องกันอยู่แล้วนะครับก็มันก็เหมือนกับว่าเราติดตัว Harmony นั่นเองนะครับถ้าใช้ครั้งที่2เนี่ยมันจะมีการได้รับการฮีลนะครับรวมถึงพันธมิตรที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ย 6.5% ของพลังชีวิตที่หายไปนะครับบวกสัมประสิทธิ์ 0.01 มันถือว่าอันนี้น้อยมากนะครับไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับก็ให้สนใจในส่วนของพลังชีวิตที่หายไปเพิ่มขึ้น 50% สำหรับพันธมิตรแต่ละคนนะครับก็ถ้ามี5คนยืนรวมกันอยู่เนี่ยก็คูณ5ได้เลยนะครับก็ถือว่าจริงๆมันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จริงๆกรณีที่เราฮีลเนี่ยนะครับถ้ายิ่งเป็นตัวที่มีแท้งเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ากรณีที่แท้งสมมุติเลือด4,000 อย่างเงี้ยครับก็โอ้โหถ้าคูณไปแค่ 5% ของ 4,000 เนี่ยจริงๆก็ถือว่า
เยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเองก็ถือว่าเป็นสกิลที่สามารถช่วยเหลือเพื่อนๆได้ดีนะครับอันที่3เนี่ยตัว Beat Drop นะครับหลักๆก็จะเป็นเรื่องการสร้างความเสียหายแล้วก็มีการสร้างสโลว์นะครับเป็น99% เป็นเวลา1วินาทีนะครับแต่หากศัตรูเนี่ยติดสถานะสโลว์อยู่แล้วนะครับจะทำการตรึงนะครับอันนี้คือเบสิกเบื้องต้นกรณีที่เราเวล1เนี่ยเราจะเซราฟินเขาจะมี2สแต็กนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอ2สแต็กปุ๊บเราอัพสกิล3เนี้ยนำนะครับแล้วก็ถ้ามีการใช้โดนศัตรูมันจะออกไปปิ้วๆ2ช็อตนะครับก็จะติดสโลว์แล้วก็ถูกตึงนะครับนอกจากนี้เนี่ยนะครับถ้ามีการตรึงอยู่แล้วนะครับศัตรูจะทำการติดสตันแทนนะครับก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยดีมากๆนะครับกรณีที่มีการสตันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับศัตรูจะไม่สามารถใช้ไอเทมใดๆได้นะครับแล้วก็ไม่สามารถใช้สกิลได้ด้วยนะครับก็ถือว่าโอ้ดีมากๆนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยตัวสกิลอัลติเมทนะครับ Encore นะครับก็สร้างความเสียหายเวทบวกสัมภสิทธิ์เวท 70% เลยก็ถือว่าไม่น้อยนะครับเนาะแล้วก็ทำการสะกดพร้อมสโลว์พวกเขาเป็นเวลา 40% นะครับก็มันลักษณะสกิลนะครับถ้าใช้ไปเนี่ยศัตรูก็จะเดินเข้าหาเรานะครับแล้วก็สโลว์เป็นระยะเวลา 40% ด้วยถ้าเราใช้สกิล3ต่อเนี่ยมันก็จะทำการล็อกขานะครับแล้วก็ติดสตันเนาะนะครับจากฟังก์ชันของสกิล Beat Drop นั่นเองนะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยมันจะมีการขยายยาวขึ้นออกไปด้วยนะครับตราบใดที่มันมีศัตรูหรือว่าพันธมิตรเรายืนอยู่ในเส้นทางของอันติอันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอาจริงนะก็เป็นศัตรูเป็นสกิลที่ไว้ใช้เปิดได้เลยนะครับก็จริงๆจากทั้งหมดเนี้ยนะครับก็จะเห็นว่าสัมภสิทธิ์มันหลักๆเนี่ยดาเมจที่เซราฟีนใช้เนี่ยเป็นท่า1นะครับกรณีที่ยืนเลนกลางเนี่ยดาเมจน่าจะมาจากท่า1แล้วก็ท่า3แล้วก็อันติเป็นหลักนะครับก็ถ้าเราดูเนี่ยนะครับมันจะออกแนวสายออกแนวสายแดมเป็นหลักเนาะแต่ว่ากรณีที่จะเกิดแดมได้เนี่ยก็จะมีตัวอันติแล้วก็กรณีที่เป็นท่า1เนาะแดมหมายความว่ากรณีเราใช้สกิลแล้วก็ครั้งเดียวมันแรงๆไปเลยแต่ว่าถ้าดูอย่างเซราฟีนเนี่ยนะครับมันออกไปในลักษณะเป็น DPS มากกว่านะครับก็หมายความว่าเราเน้นใช้สกิลต่อเนื่องเรื่อยๆเนาะไม่ว่าจะเป็น1 2 3นะครับเนาะเพราะฉะนั้นจะมีผลต่อแนวทางการออกไอเทมเล็กน้อยนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆเป็น DPS กึ่งสลับตีด้วยซ้ำนะครับเนาะเพราะว่าใช้สกิลเราจะติด Harmony แล้วก็เราติด Passive เนี่ยก็ใช้กดโจมตีไปแล้วก็กดใช้สกิลแล้วก็กดโจมตีไปนะครับลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะทีนี้เนี่ย Position ก็จะยืนเลนกลางแล้วก็ซัพพอร์ตเนาะจากที่เราดูไม่ว่าจะมีเรื่องการสร้าง CC นะครับมีการสร้างโล่มีการฮีลมีการสโลว์นะฮะก็สำหรับการเล่นเลนกลางนะครับเราจะใช้สกิล1เนาะอัพสกิล1เป็นหลักนะครับแล้วก็ตามด้วยสกิล3แล้วก็สกิล2เนาะก็สกิล1เนี่ยมีดาเมจค่อนข้างเยอะไว้ใช้สำหรับการเคลียร์คีปนะครับเนาะส่วนซับพอร์ตเนี่ยเราจะอัพสกิล2นำแล้วก็ตามด้วยสกิล1แล้วก็สกิล3นะครับก็ข้อดีเนี่ยได้บอกไปแล้วเนาะส่วนข้อเสียเนี่ยต้องบอกว่าเซราฟีนไม่ค่อยมีโมบิลิตี้ในส่วนของกรณีที่เราโดนสตันเนาะแล้วก็มันจะหนีค่อนข้างยากเนาะยกเว้นว่าเราจะเก็บสกิล2ไว้ใช้ซึ่งต้องบอกว่ามันก็ยากนิดหนึ่งนะครับส่วนใหญ่เนี่ยในไฟล์เราจะกดรัวมันทุกสกิลแหละนะครับโอเคก็พาร์ท1ประมาณนี้ครับก็มาต่อกันในพาร์ทที่2นะครับก็เราจะแนะนำในส่วนของบิลที่เป็นซัพพอร์ตก่อนละกันนะครับก็ไปเร็วๆเนาะส่วนอันแรกเนี่ยเราจะใช้ตัวคอยเป็นหลักนะครับเพราะว่าเพิ่มทั้งเลือดแล้วก็ลดคูลดาวน์มา5นะครับ
ในส่วนของรองเท้าเนี่ยเราจะใช้ Boot of Mana เป็นหลักนะครับเพื่อใช้ในการยืนเลนฮีลเพื่อนเนาะนะครับนะแล้วก็ไอเทมต่อมาถือว่าเป็นไอเทมหลักของเซราฟีนเลยนะครับก็ทั้งเลนกลางทั้งเลนซับเลยก็คือตัวเลียนะครับมันจะช่วยให้สกิลที่เราใช้เนี่ยมีการติดสโลว์ซึ่งยังจำท่า3ได้อยู่ใช่ไหมครับก็คือท่า3เนี่ยถ้าเราใช้ไปแล้วปุ๊บมันจะมีการสโลว์พอติดสโลว์เนี่ยมันจะทำการซ้อนสตันนะครับมีพอสโลว์มีการล็อกขาพอล็อกขาโดนอีกทีนึงเนี่ยมันก็จะเป็นการสตันขึ้นมานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ถือว่าเหมาะสำหรับเซราฟีนมากๆนะครับไอเทมต่อมาเนี่ยนะครับเราใช้ในส่วนของกรณีตัว Oblivion of นะครับเพื่อช่วยในการลดการดูดเลือดไม่ว่าจะเป็นแครี่ไฟเตอร์ต่างๆนะครับเราออกจะเป็นตัวก้อนเล็กมาก่อนนะครับซึ่งไอเทมเต็มเนี่ยเล่มใหญ่เนี่ยมันใช้เงิน 2,600 แต่ว่าตัว Oblivion of เนี่ยนะครับมันใช้เงินน้อยกว่านะครับเนาะมันใช้เงินน้อยกว่าเพราะฉะนั้นเราจะออกมาก่อนแล้วก็คุณสมบัติค่อนข้างโอเคเลยนะครับทีนี้ต่อมาก่อนที่จะไปออกชิ้นต่อไปเนี่ยเราจะมาอัพรองเท้านะครับซึ่งรองเท้าเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เลยถ้าเราเจอพวกเซตตัวล้วงคลาสสิกทารอนนะครับเราจะออกตัวแข็งมานะครับเพื่อใช้ในการเอาตัวรอดหรือถ้าหากว่าทีมเรานะครับเราค่อนข้างฟรีก็คือไม่ค่อยโดนล้วงเนี่ยเราจะออกมาเป็นตัวRevival ก็ได้นะครับถ้วยเขียวนะครับมันจะช่วยให้กรณีที่เรามีการให้โล่หรือว่าฮีลเนี่ยมันจะแรงขึ้น 20% นะครับเนาะก็ถือว่าบัฟได้ดีก็อีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้อาจจะใช้ยากนิดนึงเนาะก็จะเป็นตัวเมเทโอนะครับก็คือเราใช้ลงไปเนี่ยอีก 2.5 วิมันจะมีอุกกาบาตหล่นลงมาซึ่งอุกกาบาตเนี้ยมันจะเป็นความเสียหายเวทลด25% ตามค่าพลังชีวิตสูงสุดของศัตรูเนาะซึ่งอันเนี้ยก็ต้องแนะนำว่าใช้ในกรณีที่ถ้าฝั่งนู้นมีแท้งหลักๆเนี่ย2ตัวขึ้นไปเนาะมันถึงจะคุ้มค่าเพราะว่าแท้งเนี่ยเขาไม่ค่อยมี mobility ในการหนีเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเป็นพวกแครี่หรือว่าพวกแอสซัสซินเนี่ยมันจะเอาเป็นว่าในไฟมันจะโดนยากเนาะนะครับแล้วก็อีกอันนึงคือ Redemption เนาะ Redemption เนี่ยต้องบอกว่ากรณีที่ฝั่งเรามีไฟเตอร์ค่อนข้างเยอะเนาะหรือพวก Assassin เนี่ยบางทีเนี่ยเขาจะเข้าไปล้วงก่อนละเราเข้าไปไม่ทันหรอกนะครับเราก็อาจจะต้องใช้ตัว Redemption เนี่ยเข้าไปฮีลให้เพื่อนนะจุดที่มันไกลออกไปนะครับโอเคก็ไอเทมต่อมานะครับเราจะใช้ตัว Iceborne Gauntlet นะครับซึ่งตัวเนี้ยที่ผมออกเพราะว่าต้องบอกว่ามันมีตัว Spell Blade อันนี้นะครับซึ่งจะช่วยในการเป็นสร้างพื้นน้ำแข็งขึ้นมานะครับซึ่งเซราฟีนเนี่ยต้องบอกว่ากรณีที่เราอย่างที่บอกไปนะเป็นการใช้สกิลสลับตีเนาะลองนึกภาพลองนึกภาพว่าถ้าใช้สกิล1ไปแล้วเรากดตีแล้วตามด้วยท่า3นะครับอย่างเงี้ยมันก็จะโดนง่ายขึ้นนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องลดคูลดาวน์ด้วยนะครับได้มาถึง30เนาะแล้วก็ได้เกราะได้เลือดได้มานามานะครับซึ่งต้องบอกว่าจากเดิมเนี่ยเซราฟีนเราอย่างที่บอกเราใช้สกิลเยอะเนาะใช้สกิลบ่อยแล้วก็ต้องการลดคูลดาวน์ค่อนข้างมากเลยทีเดียวอันนี้ก็เหมาะนะครับไอเทมต่อมาเนี่ยเราจะบอกว่ามันค่อนข้างเป็นไอเทมซับนะครับแต่ว่าเราซับอาจจะต้องดูสถานการณ์นิดหนึ่งตามฮีโร่ฝั่งเรานะครับถ้าป่าเราเป็นมาสเตอร์ยี่เป็นไทเดเมียแล้วแครี่เราเป็นตัวที่ต้องตีไวทริสทาน่าหรือว่าตัวซีเวียนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องใช้ตัวอาร์เดนนะครับแต่ถ้าดูแล้วส่วนใหญ่เป็นตัวที่ใช้เวทก็จะเป็นพวกเอสเรียลหรือเป็นเมจเนี่ยเราอาจจะใช้คาถาคู่นะครับหรือว่าถ้าดูแล้วโอ้โหส่วนใหญ่เนี่ยฝั่งนู้นมันเป็นตัวแบบวาลัสโป๊กแรงๆทำให้แบบว่าป่าเรายืนยากนะครับแครี่เรายืนยากเราอาจจะต้องใช้ตัว Harmonic Echo นะครับมันก็จะช่วยฮีลหมู่ได้นะครับแล้วก็ทำให้ยื้อไฟได้นานขึ้นนะครับ
เนาะหรือว่าถ้าสุดตัวจริงๆมันโหบอกพี่มันตัวล้วงมันโหมันดุดันมากเลยนะครับเราอาจจะต้องใช้ตัวมงกุฎเข้ามาช่วยนะครับก็อันเนี้ยจะบอกว่าก็ขึ้นอยู่ตามสถานการณ์มากๆนะครับแล้วก็สุดท้ายเราก็จะอัพในส่วนของตัวสมุดขึ้นมานะครับเนาะเป็นเล่มเต็มนะครับแล้วก็บอกว่าถ้าบอกว่าโอ้พี่โอ้พี่ครับมันยังไม่จบสักทีอะนะครับก็เราก็อาจจะต้องใช้ตัวหน้ากากเข้ามาแทนตัวเหรียญนี้นั่นเองนะครับก็หรือว่าคิดว่าหน้ากากเนี่ยน่าจะเหมาะสมนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเลือดทุกตัวเนี่ยน่าจะเกินพันหมดแล้วนะครับแล้วก็มันน่าจะช่วยเบิร์นได้ในระดับหนึ่งนั่นเองนะครับเนาะก็ประมาณนี้ส่วนรูนของกรณีซับพอร์ตนะครับผมจะใช้ตัวเฟดลัดนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าไอเทมเราเนี่ยกว่าจะลดคูลดาวน์ก็คือกว่าจะถึงมือน้ำแข็งนะครับก็ใช้เวลาประมาณมังกรตัวที่2เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้เราจะใช้เฟดลัดในการช่วยลดคูลดาวน์กรณีที่เราใช้สกิล3ครั้งหรือการโจมตี3ครั้งนะครับเราก็จะมีการลดสกิลพื้นฐาน 20% นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ช่วยเพิ่ม mobility ในการวิ่งด้วยนะครับอันนี้มันก็จะยิ่งทำให้แบบซาลาฟีนแบบพลิ้วขึ้นไปอีกนะครับเราต้องบอกว่าบางทีศัตรูเห็นซาลาฟีนเนี่ยในช่วง landing phase เนี่ยเขาก็อาจจะถอยเราได้เนาะเพราะฉะนั้นเราเอาตัวนี้เป็นการเพิ่ม mobility หรือว่าในการหนีนะครับต่อมารูนสีแดงเนี่ยจะใช้ shield bash นะครับก็คือกรณีที่เราใช้ท่า2แล้วก็กดโจมตีเนี่ยมันก็จะช่วยกดเลนได้ดียิ่งขึ้นนะครับมีดาเมจต่อมาเป็นชิปช็อตเนาะใช้คู่กับสกิล3แล้วก็สกิลอัลติเมทนะครับต่อมาก็ใช้เป็น Eyeball Collection นะครับก็ได้เนาะหรือว่าถ้าคนที่ชอบตีหวานเนี่ยใช้ซอมบี้หวานก็ได้นะครับมันก็จะเก็บถ้าเราได้ตีหวานเยอะๆเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสเก็บในส่วนของค่าพลังได้มากกว่า Eyeball นะครับในช่วงต้นเกมเนาะเพราะว่าใช้แค่หวาน5ตัวหวาน5อันนะครับส่วน Eyeball เนี่ยต้องใช้การฆ่าหรือว่าการ Assist นะครับอันสุดท้ายจะใช้เป็น Transcendent นะครับในการเร่งลดคูลดาวน์อีกเช่นกันนะครับผมโอเคต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเลนกลางนะครับเลนกลางเนี่ยชิ้นแรกนะครับเราจะใช้ตัวรองเท้ามานาเหมือนเดิมนะครับอย่างที่บอกว่ามันจะต้องมีการฟื้นมานานะครับเพราะฉะนั้นฮีโร่นี้มันค่อนข้างหิวมานาอยู่แล้วนะครับชิ้นที่2เนี่ยผมคิดว่าเป็น Horizon Focus นะครับเพราะว่ามันจะตัวเฮลฟีนเนี่ยมันใช้ตัวไฮเปอร์ช็อตค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับก็ต้องอย่างที่บอกเราลองดูนะครับมันจะไม่มีคูลดาวน์เหมือนกับลูเดนเนาะซึ่งต้องบอกว่าลูเดนเนี่ยมันจะต้องใช้สแต็ก100ในการที่เราจะเก็บนะครับซึ่งถ้าเป็น Horizon เนี่ยนะครับถ้าเราใช้สกิลรัวๆเนี่ยมันก็จะติดในส่วนของความเสียหายเวทได้อย่างต่อเนื่องนะครับเนาะก็อย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆอย่างสกิล3เนี่ยนะครับมันมีการสโลว์สตันนะครับติด2สแต็กแน่นอนนะครับแล้วก็เราก็ตามด้วยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้สกิล3กรณีที่ติด2ครั้งอยู่แล้วล่ะเพราะฉะนั้นมันพ็อกไปแล้วเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยครั้งแรกที่ติดสตันโดนไป2เนาะแล้วก็อีกครั้งหนึ่งเป็น4อีกครั้งหนึ่งก็2เช่นเดียวกันเนาะเป็น4นะครับแล้วเราก็ตามด้วยสกิล1ก็โดนอีก1นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันแป๊บเดียวมันคอมโบได้ 5-6 ทีได้เลยเนาะเพราะฉะนั้นความเสียหายเวทก็จะแรงขึ้นตามต่อมาอันนี้น่าจะเป็นประมาณมังกรตัวที่2นะครับก็จะได้ลีเลียมาเพราะอย่างที่บอกว่าลีเลียเนี่ยมันช่วยเสริมสกิล3ของเซราฟีนนะครับรวมถึงสกิล1ที่จะทำให้เกิดสโลว์มากยิ่งขึ้นด้วยก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับต้องออกเลยนะครับต่อมาเนี่ยกรณีที่มีกรณีฝั่งนู้นมีตัวดูดเลือดนะครับไม่ว่าจะเป็นเบดออฟลูนคิงเป็นบัตเทอร์สเตอร์เป็นลิฟเมเกอร์นะครับก็ไอเทมเหล่านี้เราจะต้องออกตัวนี้มานะครับแต่ถ้าไม่มีเนี่ยนะครับเราก็ไม่ต้องออกเนาะเราก็ลัดมาออกในส่วนของตัว Labrador Death Cap
ได้เลยเนาะซึ่งอันเนี้ยมันจะช่วยเสริมในส่วนของพลังเวททำให้สกิล1แล้วก็สกิลอันติเราแรงขึ้นไปอีกนะครับต่อมาเนี่ยก็ไอเทมป้องกันตัวนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นมงกุฎเนาะก็ได้ในส่วนของเรื่องการตัวโล่ในการป้องกันความเสียหาย1ครั้งนะครับแล้วก็รวมถึงกรณีที่เอาโล่อยู่กับตัวเนี่ยได้พลังเวทเพิ่มขึ้นอีก20หน่วยจากเดิมเนี่ยไอเทมมันก็ให้อยู่ละ60ก็รวมเป็น80นะครับได้ทั้งลดคูลดาวน์ได้ทั้งเจาะเกาะเวทได้ทั้งมานานะครับก็ถือว่าคุ้มค่าส่วนชิ้นสุดท้ายเนี่ยเราก็ดูตามสถานการณ์นะครับว่าถ้าฝั่งนู้นมีตัวโล่เยอะๆไม่ว่าจะเป็นยาซูโอะคาม่าเซตนะครับพวกโล่ขาวทั้งหลายเราก็ออกไตรเดนต์มานะครับแต่ถ้าไม่มีรู้สึกว่าโอ้โหพี่มันมีแต่แท้งก็ออกเป็นตัวหน้ากากมานะครับเนาะหรือว่าโอ้โหมันไม่มีเลยว่ะพี่แม่งมีแต่ตัวบางๆนะครับถ้าตัวบางๆเนี่ยเราก็ใช้ตัว Infinity Off นะครับในการช่วยรีดดาเมจนะครับหรือว่าถ้าใครบอกว่าโหผมชอบแบบสกิลสลับตีอ่ะก็ Lich Bane ก็ได้นะครับแต่ว่าก็ไม่ค่อยนิยมออกเท่าไหร่เพราะว่าเลนกลางเนี่ยต้องบอกว่าเราเน้นใช้สกิลเป็นหลักนะครับโอเคในส่วนของสุดท้ายนะครับตัวรูนนะครับก็เราใช้เป็น First Strike เป็นหลักนะครับเพราะว่ากรณีที่เรามีการสร้างความเสียหายเป็นหมู่เนี่ยมันก็จะต้องถือว่ามันก็จะโดนหมดทุกตัวไม่เหมือนกับตัว Erecto-Q นะครับเลนกลางเราจะใช้ Precision นะครับในการเร่งGathering Storm นะครับในการเร่งพลังเวทของเราเพื่อให้ดาเมจมันจัดจ้านนะครับอันที่2เนี่ยเป็น Giant Slayer ก็ได้นะครับกรณีที่เราดูแล้วมันมีตัวที่เป็นตัวแท้งนะครับหรือว่าจะมีการออกของเพิ่มเลือดอย่างน้อยสัก 2-3 ตัวเนี่ยก็ออก Giant Slayer ได้แล้วนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีจริงๆบอกไม่มีแต่มันมีแต่ตัวบางๆหรือว่าตัวไฟเตอร์นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ออกเป็นGroup Disgrace มาก็ได้นะครับสุดท้ายก็จะเป็น Tenacity นะครับเนาะก็ใช้ในการกรณีที่มันมีตัว CC จากฝั่งนู้นนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นลักซ์มอร์กันน่านะครับก็ต้องบอกว่ามันมีผลอย่างมากเพราะว่ารองเท้าเราไม่ได้มีการ CC เหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้ตัวนี้เนาะแต่ถ้าไม่บอกพี่มันไม่มี CC จริงๆฝั่งนู้นเราก็ใช้เป็นตัวบัตรลายในการช่วยดูดเลือดเวทไปนะครับสุดท้ายก็เป็นTranscendent เหมือนเดิมนะครับเนาะอันนี้ก็แนวทางที่ให้ก็จะประมาณนี้ส่วนในส่วนของเวทมนต์เนี่ยนะครับเราจะเอาแฟลตมาแน่นอนเนาะส่วนอีกอันนึงก็เราจะผมจะนิยมใช้ตัว Ghost เป็นหลักนะครับเนาะกรณีที่เล่นเลนกลางเนาะก็จะให้ mobility ระดับหนึ่งหรือไม่ก็จะเป็นตัว barrier นะครับส่วนถ้าเป็นซับเนี่ยเราจะออกเป็น heal ก็ได้นะครับเพราะว่า heal เนี่ยมันมีการเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 30% ให้กับเพื่อนนะครับมันก็จะทำการช่วยเหลือได้ยิ่งขึ้นหรือว่าถ้าเราต้องการกรณีที่แบบฝั่งนู้นซับเขาเป็นยูมิอย่างเงี้ยครับเราอาจจะต้องออกอีกไนท์ไปกดเนาะเพราะว่ามันถือว่าเป็นการตัดในส่วนของเรื่องการฮีลไปด้วยนะครับก็จริงๆคิดว่าภาพรวมเซราฟีนก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ยังไงถ้าเพื่อนๆอยากได้ตัวอื่นๆหรือว่าคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการออกไอเทมประมาณนี้ก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้นะครับส่วนเรื่องการออกไอเทมรูนต่างๆก็แล้วแต่สเต็ปสไตล์ของแต่ละคนเลยนะก็ไม่ได้มีผิดมีถูกนะครับก็สามารถให้ความเห็นหรือว่ามาออกความเห็นแลกเปลี่ยนกันได้ในช่องคอมเมนต์นะครับก็วันนี้ก็ขอลาไปแค่นี้นะครับเจอกันใหม่นะครับผม